U.S. Marines 4th Platoon Force Reconnaissance Company จากกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่3 3 Marine Expeditionary Force และกองพันที่2กรมนาวิกโยธินที่3กองพลนาวิกโยธินที่3เข้าร่วมการฝึกสงครามภาคพื้นดินที่แคมป์ชวาบโอกินาวาญี่ปุ่น30 สิงหาคม 2021 การฝึกประกอบด้วยหลายเหตุการณ์ซึ่งใช้ยุทธวิธีการรบและทักษะการวางแผนเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการสู้รบโดยรวมของนาวิกโยธิน Land Warfare เป็นกระบวนการปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นในการสู้รบอย่างเด่นชัดบนพื้นที่สมรภูมิบนพื้นดินของดาวเคราะห์การรบทางบกแบ่งตามการใช้กำลังรบจำนวนมากโดยใช้ชุดทักษะวิธีการรบและระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่หลากหลายดำเนินการในภูมิประเทศและสภาพอากาศที่หลากหลายการสงครามทางบกโดยอาศัยอำนาจในการป้องกันพื้นที่ประชากรในเมืองและชนบทมีอิทธิพลเหนือการศึกษาสงครามและเป็นจุดสนใจสำหรับการวางแผนนโยบายการป้องกันประเทศและการพิจารณาด้านการเงินส่วนใหญ่สงครามภาคพื้นดินในประวัติศาสตร์ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันหลายครั้งในการปฏิบัติจากความเข้มข้นขนาดใหญ่จำนวนมากของประชาชนติดอาวุธที่ไม่ได้รับการฝึกฝนและใช้กลยุทธ์การรบแบบไม่ตามแบบ Irregular War ซึ่งใช้ในการเข้าตีตรงหน้าไปจนถึงการใช้แนวคิดการรบผสมเหล่า Combined Arms ในปัจจุบันกับกองทหารประจำการที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีโดยใช้ระบบองค์กรอาวุธและข้อมูลที่หลากหลายและใช้หลักนิยมเชิงกลยุทธ์การปฏิบัติการและยุทธวิธีที่มีหลายรูปแบบแม้ว่าการรบทางบกในอดีตจะดำเนินการโดยกำลังรบของกองกำลังติดอาวุธนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาหน่วยรบส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับ3ประเภทที่แตกต่างกันได้แก่ทหารราบทหารม้ายานเกราะและทหารปืนใหญ่อาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้นับตั้งแต่ Age of Sail ยุคแห่งการแล่นเรือได้ใช้แนวคิดและวิธีการสงครามสะเทินน้ำสะเทินบกเพื่อฉายพลังจากทะเลและมหาสมุทรและตั้งแต่มีการเปิดตัวเครื่องบินขนส่งทางทหารและเฮลิคอปเตอร์อย่างกว้างขวางมีการใช้กำลังทางอากาศและการโจมตีฆ่าศึกแนวดิ่งกับหลักนิยมต่างๆที่ใช้ระเบียบปฏิบัติสงครามทางบก Land Forces กำลังรบทางบกกองกำลังทางบกประกอบด้วยกำลังพลฐานปืนยานพาหนะและส่วนสนับสนุนที่ปฏิบัติการบนบกเพื่อบรรลุภารกิจและงานที่ได้รับมอบหมาย Infantry ทหารราบทหารราบคือทหารที่ต่อสู้ด้วยการเดินเท้าเป็นหลักด้วยอาวุธขนาดเล็กในหน่วยทหารที่จัดตั้งขึ้นแม้ว่าพวกเขาอาจถูกส่งไปยังสนามรบโดยเรือรถยนต์สกีเครื่องบินหรือวิธีอื่น Combat Vehicles ยานรบยานเกราะต่อสู้เป็นหนทางในการระดมพลังยิงหนักเข้าปะทะกับกองกำลังฝ่ายตรงข้ามรวมทั้งยานรบอื่นๆยานรบมักจะพร้อมสำหรับขับในภูมิประเทศที่ทุรกันดารพวกเขามักจะได้รับการปกป้องจากภัยคุกคามทั่วไปโดยชุดเกราะและมาตรการตอบโต้ตัวอย่างของยานรบรวมถึงรถถังต่อสู้หลักยานรบทหารราบและปืนใหญ่อัตราจรพาหนะที่สามารถขับเคลื่อนตัวเองได้และติดตั้งปืนใหญ่ปืนฮาวิสเซอร์ปืนใหญ่วิถีโค้งหรือเครื่องยิงจรวดสามารถเคลื่อนย้ายไปตามภูมิประเทศทุรกันดารโดยอาจเป็นยานพาหนะล้อสายพานหรือล้อยางทำการยิงแล้วเคลื่อนย้ายที่ตั้งอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันการตรวจจับสถานที่ตั้งและถูกโจมตีกลับ Artillery ปืนใหญ่ในอดีตปืนใหญ่จากภาษาฝรั่งเศส
Artillery หมายถึงเครื่องยนต์ใดๆที่ใช้ปล่อยขีปนาวุธ Projectiles ในระหว่างสงคราม Projectiles วัตถุที่ขับเคลื่อนโดยการใช้แรงภายนอกแล้วเคลื่อนที่อย่างอิสระภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงและแรงต้านของอากาศ Artillery คำนี้ยังอธิบายถึงกองทหารภาคพื้นดินที่มีหน้าที่หลักในการจัดการบรรจุอาวุธดังกล่าวคำนี้มาจากคำกริยาภาษาฝรั่งเศสโบราณ attirer ซึ่งแปลว่าจัดเตรียมคำนี้รวมถึงปืนใหญ่ชายฝั่งซึ่งตามแบบแผนการป้องกันพื้นที่ชายฝั่งจากการโจมตีทางทะเลและควบคุมการผ่านของเรือโดยใช้ความสามารถในการปฏิเสธการเข้าถึงผ่านการคุกคามโดยการยิงจากชายฝั่งนอกจากนี้ยังรวมถึงปืนใหญ่สนามและด้วยการกำเนิดของการบินด้วยพลังงานในตอนต้นของศตวรรษที่ 20 ปืนใหญ่ยังรวมถึงกองร้อยปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยาน Combined Arms การรบผสมเหล่าเป็นวิธีการทำสงครามที่พยายามรวมเหล่ารบต่างๆของกองทัพเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดผลเสริมซึ่งกันและกันเช่นปืนใหญ่อัตราจรหน่วยทหารราบยานเกราะอากาศยานและอื่นๆโดยภูมิประเทศและภูมิอากาศสงครามอาร์กติกสงครามทะเลทรายสงครามในป่าสงครามป่าภูเขาและสงครามในเมือง U.S. Marine Corps ถ่ายภาพโดย Lance Corporal Zachary Sauvy เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์